โดยกอบกอบมันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหนาชิ้นโตโดยบริษัทอาหารยอดคุณโทโร่อาหารแมวของคนเจนใหม่ประโยชน์จัดชัดทุกคำมาแล้วนะครับอยู่กับ FJ ญี่ปุ่นช่วงนี้ Flex Talk ของเราทาง Flex 104.5 นะฮะแล้วก็โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ที่ Flex Connect ก็ติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะบอกว่าผมจะชวนทุกคนนะครับมาปาร์ตี้ด้วยกันกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้2หนุ่มบอกเลยว่าเพิ่งบินกลับมาจากสิงคโปร์แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วก็เหมือนกับที่พวกเขาเคยบอกไว้เลยนะว่าการอยู่คนเดียวเวลาเจออะไรเนี่ยมันจะยากลำบากมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ยากไปหมดเลยนะฮะแต่พอทั้งคู่ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยอะไรมันดูจะโฟลว์ไปหมดง่ายขึ้นแล้วก็เรียกว่าแฮปปี้กันเลยนะครับผมซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่การบินไปให้กำลังใจอีกฝ่ายขึ้นแสดงมิวสิกคอนจนถูกแซวว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิงคโปร์ก็แค่หน้าปากซอยแม่บินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะแต่ยังรวมถึง Magic Moment ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในงานปาร์ตี้สุดฮอตบนเวทีคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของ2หนุ่มในวันนี้นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอกับเขาต้องขอบคุณกันก่อนนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรากอบกอบมันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหนาชิ้นโตอร่อยทุกคำกับกอบกอบ5รสชาติโดยบริษัทอาหารยอดคุณและโทโร่อาหารแมวของคนเจนใหม่ประโยชน์จัดชัดทุกคำต้อนรับเลยนะครับจอร์จ กวินครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์เลยใช่ไหมฮะใช่ครับพอพูดสิงคโปร์เนี่ยแฟนๆข้างนอกคือกรี๊ดกราดกันใหญ่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเนาะมันมีประเด็นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอแก้ข่าวแป๊บนึงนะครับแก้ข่าวอะไรฮะผมไปศึกษางานไปศึกษางานใช่ครับผมไปดูงานเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตกันผมก็ต้องไปดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อหนึ่งก็คือดูว่าเลือดในเชิงของการเพอร์ฟอร์มต่างๆใช่ไหมเวทีเป็นยังไงแสงสีเสียงเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงการเลือกแกสด้วยที่จะไปร่วมคอนเสิร์ตของพวกเราใช่ครับเพราะว่าไปทำงานนะครับทุกคนไปทำงานแล้วไปดูใครเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ทุกใครเป็นพิเศษหรือเปล่าไปดูหลานครับไปดูหลานด้วยเพื่อนมีคลอดลูกครับไปเยี่ยมไปหาหลานเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องนะครับให้2หนุ่มทักทายชาว Flex กันหน่อยดีกว่ามาวันนี้นี่อยากจะให้สวมบทเป็น FJ หน่อยได้ไหมคือจริงๆเนี่ยดีเจเขาที่นี่เรียก FJ นะฮะก็แนะนำเลย FJ อะไรแล้วก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pre Party ในวันนี้ด้วยกันด้วยตอนเด็กๆผมเคยอยากทำรายการวิทยุมากเลยอ๋อเป็นความฝันวัยเด็กใช่ตอนนี้ได้มีโอกาสแล้วเต็มที่ไหนขอลองดูหน่อยสิครับมันต้องมีเสียงเราต้องมียังไงดีนะสวัสดีครับผม FJ JWR นะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ถ้าอยากฟังเพลงอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่กับพ่อหนุ่มอีก1คนนะครับแนะนำตัวหน่อยนะครับสวัสดีครับผม FJ กวินนะครับก็วันนี้มาร่วมปาร์ตี้กันนะครับทุกคนโอเคแม่รู้สึกว่าน้องๆทำได้ดีมากจนพี่แอบกลัวนิดหน่อย ว่าเก้าอี้พี่จะยังอยู่หรือเปล่าตอนนี้เกาะไว้แน่นเลยนะโอ้ไม่หรอกครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายนะฮะแล้วก็รวมถึงต้องพูดกันต้องพูดเก่งมากเลยฮะเราไม่ได้พูดแต่เมื่อกี้ทำได้ดีเลยนะฮะซึ่งวันนี้ชาวJG Nation คนไหนอยากมาจอยปาร์ตี้กับจอร์จ กวินนะครับแชร์โมเมนต์กันได้ผ่านแฮชแท็กของเรานะฮะ flex 1045 x George กวิน Concert นั่นเองเอาล่ะเข้าเรื่องกันเลยต้องบอกว่าจากงานแฟนคอนปีที่แล้วจนล่าสุดก็คือเป็นคู่น้องใหม่ในงาน LOL ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวอีกแค่ไม่นานเนี่ยอีกแค่แบบกี่เดือนนะไม่ถึง2 เดือนแล้วครับไม่ถึง2 เดือนจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆแต่ก่อนจะไปพูดถึงจุดนั้นอยากจะให้2หนุ่มรีแคปกันก่อนกับ2งานที่ผ่านมาว่าเป็นอะไรกันบ้างได้เรียนรู้อะไรกันบ้างแล้วก็ได้ท้าทายอะไรในตัวเองบ้างไหมงานแรกเริ่มขอที่จอร์จ กวิน Invisible ก่อนเลยครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ขึ้นเวทีแล้วก็เพอร์ฟอร์มเป็นเหมือนเป็นใช้ก็เหมือนเป็นมินิคอนเสิร์ตหรือว่าแฟนคอนนะครับมันก็ทั้งหมด27-28เพลงสำหรับผมก็เป็นความรู้สึกที่กดดันตื่นเต้นแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่าในช่วงแรกๆอะไรแบบนี้ครับจนถึงก่อนที่จะขึ้นเวทีแล้วไปทำเลยก็ค่อนข้างที่จะมีความกังวลแต่พอได้ทำตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็น privilege มากๆที่ได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้ครับก็แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น one of the best memory ของเราเลยในชีวิต
ได้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกได้มาเจอทุกๆคนรวมถึงทั้งคอนเซปต์เพลงอะไรต่างๆนี่ก็ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คือผมภูมิใจกับมันมากๆแบบโคตรภูมิใจเลยพี่เพราะว่าเพลงที่เราเลือกแล้วก็ทีมเลือกแล้วก็เขาเลือกมันเป็นเพลงที่เราชอบทุกเพลงเลยในบางเพลงที่บางเขามีทีมเลือกมาให้ด้วยนะครับแล้วเหมือนกวินเขาก็เลือกมาให้ผมยังไม่เคยฟังแต่สุดท้ายพอเราได้ซ้อมแล้วก็ร้องแล้วก็เพอร์ฟอร์มไปมันก็กลายเป็นโชว์ที่แบบมันสำหรับผมมันเพอร์เฟกต์มากๆใช่ก็เหมือนกับพอได้ขึ้นไปแล้วก็แบบใจฟูเลยใช่ไหมฮะใช่ครับแล้วก็แฟกต์ที่แบบมันมีครั้งเดียวอ่ะมันคือครั้งแรกแล้วก็ผมก็ก่อนขึ้นเวทีผมก็บอกมันจะไม่มีครั้งแบบความรู้สึกนี้อีกแล้วสำหรับผมเพราะฉะนั้นแบบไปเต็มที่ก็คือใส่เต็มแม็กซ์ไปเลยใส่เต็มไปเลยครับความตื่นเต้นความอะไรมันก็ความกังวลความประหม่ามันก็กลายเป็นความสนุกคือทุกก่อนขึ้นทุกเพลงก็คือจะใจสั่นแต่พอไปปุ๊บมี energy แฟนๆหรือว่าเราเองก็ซ้อมกันเยอะพอสมควรครับแต่ในเวลาที่ก็ไม่ได้เยอะมากประมาณเดือนครึ่งที่แบบว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างประมาณนั้นเราต้นช่วงนั้นเรามีถ่ายซีรีส์ก่อนนั้นด้วยครับแล้วก็เพิ่งปิดกล้องไปแล้วก็เพิ่งจะเริ่มได้ซ้อมครับแต่ก็ถือว่าออกมาพอใจไหมผลงานที่ผ่านไปผมว่ามันเพอร์เฟกต์มากสำหรับผมนะครับผมยังรู้สึกเลยว่าแบบหลังจากทำมันนั้นแล้วผมก็คิดแล้วแบบ how are we gonna top this ทำยังไงดีมันแบบสุดของเราแล้วใช่ไหมใช่มันคือมันไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบในเวที่ว่าแบบ performing นู่นนี่นั่นเราเป๊ะครับแต่สำหรับผมคือมันสนุกแล้วก็เราใส่เต็มที่มากๆเราไม่มีอะไรแบบเราไม่ได้ leave anything behind เลยโอเคอีกหนึ่งงานก็คือ Love Out Loud Fan Fest 2026 Hard Race ใช่ไหมให้กวินพูดถึงงานนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาครับผมก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของเราเลยก็ได้ครับเพราะมันเป็นครั้งแรกของเราทั้งสองคนที่ได้ขึ้น Impact ใช่ไหม Impact เลยใช่ไหมใช่ครับคือ Impact ก็ต้องบอกว่าเป็นสเตจในฝันของศิลปินทุกคนในเมืองไทยอยู่แล้วแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปขึ้นมาแล้วก็ไม่นึกว่าแบบตอนเด็กๆก็ไม่เคยนึกว่าตัวเองจะได้ขึ้น Impact มาก่อนเพราะว่าแบบเราเคยไปหลายรอบแล้วเราเคยไปดูศิลปินคนนู้นคนนี้เล่นก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่แบบอลังการมากๆแล้วก็พอได้ไปยืนตรงนั้นจริงๆอ่ะมันเรารู้สึกแบบฟูใจมากๆครับเวลาได้เห็นแบบทุกคนเวลาเห็นแบบคนตะโกนพร้อมกันหรือว่าเราสั่งอะไรให้เขาเวฟหรือให้เขาทำอะไรเล่นเวฟด้วยครับเราเห็นไปเยอะเราอยากลองทำบ้างอย่างเงี้ยมุมมองมันไม่เหมือนกันเนาะใช่ไหมเป็นคนดูกับคนอยู่บนเวทีมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยใช่ครับก็รู้สึกว่ามันเราทำแล้วเราสนุกครับงานนั้นรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันปลดล็อกอะไรในตัวเราแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอยากทำอีกอยากได้มีโอกาสขึ้น Impact อีกมีโอกาสมอบความสุขให้กับทุกคนผ่านเสียงเพลงผ่านการแสดงของเราอีกนะฮะทีนี้มาพูดถึงคอนเสิร์ตของตัวเองที่ก็ภายในเวลาไม่ถึง1 ปีก็จะมีคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็เชื่อว่า2คนก็รอไม่ไหวแล้วที่จะขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ใช่ไหมฮะรู้สึกไงบ้างอ่ะมันค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะใช่ไหมอะไรเร็วมากขึ้นแบบ10 เดือนเพราะว่าครั้งที่แล้วคือ27 กันยาปีที่แล้วอันนี้28 กรกฎาคมก็สำหรับผมคือรู้สึกว่าอย่างที่บอกทำไงดีให้มันได้แบบเหมือนที่ครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มันสนุกกว่าเดิมให้มันมีอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นก็ยังคิดกับกวินอยู่ว่าสามารถมีอะไรเหมือนเพลงอะไรบ้างเพราะว่าพอเป็นฟูลคอนเสิร์ตปุ๊บตัวสเกลมันก็ใหญ่ขึ้นเพลงมันก็เยอะขึ้นก็เราตอนนี้ก็อยู่ใน process ที่กำลังเลือกเพลงกันอยู่แต่ว่าผมก็ตอนแรกที่ได้ยินข่าวว่าอาจจะมีก็รู้สึกดีใจครับดีใจมาดีใจแป๊บเดียวดีใจแป๊บเดียวเพราะว่าเรารู้ว่ามันต้องซ้อมเราต้องเริ่มคิดได้แล้วว่าเราอยากทำอะไรเราต้องเริ่มลุยได้แล้วครับดีใจก็ดีใจครับแต่ว่าอันนี้ก็ถึงเวลาทำงานแล้วครับเราต้อง time to work เราก็มันอยู่ใน process ของการเนี่ยครับ plan brainstorm ไอเดียอะไรต่างๆคือผมก็เตรียมพอรู้ว่ามีประกาศคอนเสิร์ตปุ๊บก็มีลิสต์เพลงไว้เลยครับลิสต์ไว้หมดเลยพอคอนเซปต์คุยกับทีมเสร็จปุ๊บก็ลิสต์เพลงทีนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการคุยกับทีมว่าเพลงไหนมันเหมาะใช่ไหมเพลงไหนมันเหมาะทีมมันมาเป็นแบบนี้แล้วเหมือนที่เราคุยกันไว้ก็คือเราอยากให้มันเป็นเหมือนปาร์ตี้ที่เป็นมิวสิกเฟสติวัลแต่ว่าก็อยากให้
เวลาแบบเราไปเหมือน Big Mountain หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันมีหลายสเตจหรือว่าเราไป Music Festival มันก็จะมีหลายสเตจแต่ละสเตจก็จะมี vibe แล้วก็มิวสิกที่ต่างกันแต่เราจะเอาแต่ละสเตจเนี่ยมันรวมกันในคอนเสิร์ตเราเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสนุกกับเพลงต่างๆได้สไตล์ต่างๆคือจะไม่ใช่มีแค่รูปแบบเดียวแต่ก็จะเป็นรูปแบบของตัวตนของเราที่อาจจะมีที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราชอบอะไรแต่ก็อาจจะมีอย่างอื่นที่มันเสริมขึ้นมาที่ผมกับกวินเองก็พยายามที่จะคุยกันว่าเรามีแนวไหนบ้างที่แฟนๆอาจจะอยากเห็นอะไรแบบนี้เป็นแบบอะไรใหม่ๆที่เราจะไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมก็จะอยู่ในคอนเสิร์ตนี้แน่นอนครับอยากให้มันเห็นแล้วแบบมันเฟรชเป็นอะไรที่แบบดูแปลกตาดูเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยโอเคทีนี้ต้องบอกว่าทันทีที่มีการปล่อย KV โปรโมทออกมา George Gavin Heat and Beat Concert ก็คือเป็นฟิลปาร์ตี้ริมหาดเป็นแบบจอยๆเลยใช่ไหมพอแฟนๆเขาเห็นน่ะคือเขาค่อนข้างที่จะหนักใจเครียดนะว่าเฮ้ยแล้ว reference ในการแต่งตัวไปคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่จริงๆเนี่ยมันอยู่ใน Impact ในฮอลล์ที่มีแอร์หนาวๆแต่มันเป็นฟิลปาร์ตี้ฉันจะต้องแต่งตัวยังไงดีมีคำแนะนำไหมฮะใส่ชุดว่ายน้ำเหรอครับเดี๋ยวนะใส่ชุดว่ายน้ำไปเลยหรออาจจะยังไม่ได้ยูเนียนฮอลล์ค่อนข้างหนาวนะโอวินก็ผมรู้สึกว่าก็แค่อยากให้มันแต่งตัวที่เรามั่นใจครับแล้วก็อยากได้สีสันนิดนึงโอเคปาร์ตี้อย่างนี้กันถ้าคุณอยากจะมาปาร์ตี้กับพวกเราคุณจะแต่งตัวยังไงด้วยว่าถึงเราจะเป็นทีม Heat and Beat แต่ว่าเราอยู่ในห้องแอร์เนาะเดี๋ยวไม่อยากทุกคนป่วยเดี๋ยวจะไม่สบายกันก็อาจจะเป็นแบบว่าปาร์ตี้ที่แบบว่าเราอยากถ้าฉันจะมาปาร์ตี้เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ลองพูดมาก็เราจะเห็นรีแอคชั่นของเขาว่าแต่ผมว่าผมก็ชอบที่กวินพูดนะเพราะว่าสีสันอยากให้มันมีความแบบสดใสอะไรแบบนี้แต่งสีนีออนให้มันแสบตาให้มันพวกผมไปเลยให้มันเด้งป๊อปเข้ามาในตาหน่อยเวลาอยู่บนเวทีจะเห็นชัดๆนี้ใช่ไหมบลิงบลิงมาเลยครับได้หมดเลยบลิงจัดมาเต็มเลยหรือบางคนจะมีไฟปาร์ตี้ติดตามเสื้ออะไรมาก็ได้ให้มันดูเป็นไฟปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะฮะดีไหมครับยังไงดีนะไม่เอาโอเคหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำตามที่กวินบอกตอนแรกใส่ชุดว่ายน้ำมาจริงๆก็เอาใส่บาร์โรบมาก่อนเดี๋ยวจอร์จใส่เป็นเพื่อนแบบว่าหนาๆหน่อยเมื่อกี้กวินบอกเดี๋ยวจอร์จใส่เป็นเพื่อนครับผมปรึกษาหน่อยถือว่าวันนี้เป็นการวอร์มเครื่องและกันเป็นการซ้อมก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตนะครับขอฟังเพลงที่เธอ You're My Way ที่เมื่อกี้เปิดไปก่อนเนี่ยแบบสดๆหน่อยได้ไหมเป็นการซ้อมวอร์มเสียงกันก่อนได้ไหมซ้อมวอร์มซะสูงเลยพี่กวินร้องก่อนลดคีย์ให้หน่อยไหนและนี่คือที่เธอ You're My Way นะครับแบบสดๆจากจอร์จกับกวินครับผมไปเลย You are my way โชคดีที่ได้พบเธอการเดินทางครั้งนี้เหมือนได้เจอ all the best time ถ้าหากวันนี้ไม่มีเธออยู่ฉันคงหลงทางขอบคุณเธอที่เข้ามา You're my way every mile with you love stays true อันนี้ลดให้กี่คีย์2วะน่าจะประมาณ2นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับนี่คือลดจากออริจินอลมาแล้วใช่ครับเพราะความจริงมันจะสูงกว่านี้ใช่ไหมนี่ได้ข่าวว่าเพลงนี้ไม่ใช่เพลงประกอบซีรีส์แต่เป็นเพลงที่บอกเล่าความสัมพันธ์ของทั้งจอร์จแล้วก็กวินอย่างนั้นเลยใช่ไหมมันมีความหมายยังไงกับทั้งสองคนครับเพลงนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะความสัมพันธ์เราก็เรื่องหนึ่งด้วยครับแต่ว่าเพลงนี้เวลาผมอยู่บนสเตจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการร้องแบบขอบคุณแฟนคลับด้วยครับที่เขาแบบมันเขาเดินทางมากับเราแล้วก็Every mile with you love stay true ก็ตามแบบผมรู้สึกว่าเนื้อเพลงมันค่อนข้างจะมันก็ straight forward เลยในตัวเนื้อเพลงใช่ไหมครับหลายๆครั้งตอนที่มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆเวลาแฟนไซน์หรือว่าอะไรเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่เขาจะหลายครั้งที่ผมจะได้รับจากพวกเขาคือขอบคุณที่ทำให้เขาได้มารู้จักเราเพราะว่าพอเขาได้รู้จักเราทำให้รู้สึกว่าเขามีความสุขในวันที่เครียดในวันที่ทำงานแล้วเหนื่อยได้เห็นพวกเราได้ติดตามพวกเรารวมถึงหลายๆคนที่บางทีได้ติดตามพวกเราก็รู้สึกว่าเขาได้มีเหมือนกำลังใจในการออกกำลังกายอะไรแบบนี้ครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เพลงนี้มันก็เป็นเพลงที่มีความหมายมากๆเป็นเรื่องของการเดินทางที่คนห
หลายๆคนหรือว่าคนสองคนมาเจอกันแล้วมันทำให้สิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอเคเป็นการเติมใจเติมไฟให้กันนั่นเองเอาล่ะตอนนี้เวลาทางวิทยุใกล้จะหมดแล้วนะครับ1 นาทีสุดท้ายให้2 หนุ่มฝากงานนี้หน่อยละกันกับจอร์จกวิน Heat and Beat Concert ครับผมเชิญเลยฮะได้ครับก็ฝากด้วยนะครับกับ Josh Gavin Heat and Beat Concert นะครับจะจัดที่ Union Hall นะครับในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับอยากให้มาปาร์ตี้กับพวกเราเยอะๆรับรองว่าสนุกครบรสมีทุกสเตจมีทุกอิโมชันแน่นอนครับ ครับผมแล้วก็เริ่มซื้อบัตรได้วันที่ 7 มิถุนายนนะครับก็วันอาทิตย์นี้นะครับทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับตื่นตั้งแต่ 8 โมงเลยนะครับแล้วก็ดื่มกาแฟอะไรเรียบร้อยอาบน้ำรอ 9 โมงเริ่มต่อคิวแล้วก็ 10 โมงหมดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ได้กดบัตรให้ได้นะครับจะได้ไปสนุกกับ2 หนุ่มนะครับกับจอร์จกวิน Heat and Beat Concert นั่นเองตอนนี้เวลาทาง Flex 104.5 หมดแล้วเราไปต่อกันทางออนไลน์กันเลยตามมาด้วยนะครับที่ YouTube แล้วก็ Facebook ที่ Flex Connect นะครับมาต่อกันเลยนะเจอกันครับยังอยู่กับเราต่อเนื่องนะครับตอนนี้ช่องทางออนไลน์ Facebook แล้วก็ YouTube ที่ Flex Connect ใครที่ดูอยู่วันนี้อยากแชร์โมเมนต์อะไรอย่าลืมนะฮะ #flex1045xgeorgegavin concert เมื่อกี้เวลาผ่านไปเร็วเนาะแป๊บเดียวเองใช่ไหมเดี๋ยวเราจะอยู่กันยาวๆเลยตอนนี้มาต่อกันเลยคือพี่เชื่อว่าในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยแฟนๆน่าจะอยากเห็นอะไรใหม่ๆที่เราสองคนไม่เคยทำมาก่อนเหมือนที่เมื่อกี้ก็จอร์จได้บอกไปนิดนึงแล้วแต่ทีนี้พี่อยากจะรู้ว่าจอร์จอยากจะเห็นกวินทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็กวินเนี่ยอยากจะเห็นจอร์จทำอะไรที่จอร์จไม่เคยทำมาก่อนลองบอกให้ฟังหน่อยได้ไหมคุณเคยเล่นละครเวทีไหมเคยไหมไม่เคยไปดูครับเพราะว่าเขาพูดอยู่ว่าเพิ่งพูดวันนี้ว่าอยากจะเล่นแบบทำเป็นมิวสิควลอะไรน่าสนใจเกินอยู่คิดอยู่แต่ว่าก็มีเพลงที่คิดไว้แล้วคิดว่ามันน่าจะเหมาะครับเป็นมิวสิควลต้องอย่างนี้ต้องเล่นดนตรีด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ใช่ก็เป็นการเล่าเรื่องอาจจะเป็นสร้างเป็นซีนเป็นซีนาริโอสักอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ตัววิทยาเปิดเกริ่นก่อนแล้วก็เราก็มาเพอร์ฟอร์มแล้วก็อาจจะร้องเพลงไปด้วยเป็นมิวสิควลเพราะว่าผมเองก็เคยทำมิวสิควลตอนปี 2ครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆไม่ง่ายเลยก็คือมีประสบการณ์มาก่อนแล้วแต่ตอนนั้นน่าจะ ทำได้ไม่ค่อยดีด้วยตอนปี 2แต่ตอนนี้พร้อมแล้วถ้ามีโอกาสได้ทำจะคิดว่าน่าจะทำได้โอเคครับเราคิดว่าบทไหนจะเหมาะกับกวินบทไหนสไตล์ยังไงเมอร์เมดก็คือต้องใส่ชุดเมอร์เมดอยู่บนเวทีแล้วก็ต้องทำท่าเมอร์เมดเหมาะไหมไม่รู้แต่อยากเห็นนะในกวินลองทำท่าเมอร์เมดหรือแบบ acting เป็นเมอร์เมดให้ดูหน่อยได้ไหมฮะเมอร์เมดต้องทำยังไงดีขาไม่มีใช่ไหมAriel มือต้องขึ้นมาได้ไหมมือต้องขึ้นมาอย่างนี้ได้ไหมหรือยังไงนี่อาจจะไม่ใช่เมอร์เมดแล้วอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับก็คือเป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำจึงลองทำดูครับผมคิดไม่ออกผมอยากเห็นกูอยากเห็นจอร์จทำอะไรผมอยากเห็นจอร์จทำท่าจุ๊บแมวกลางมินิสเตจครับทำท่าจุ๊บเหมี่ยวกลางมินิสเตจเราเล่นอันนี้คือเป็นชั่วโมงเอาคืนใช่ไหมเนี่ยจากเมื่อกี้ท่าเมอร์เมดไม่รู้เหมือนกันนะอยากเห็นเขาเล่นอยากเห็นเขาเล่นเปียโนบนสเตจคนเดียวเพราะพี่ได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้เราก็ซื้อคีย์บอร์ดให้กับเขาใช่ป่ะทั้งที่เขาเองก็ยังเล่นไม่เป็นด้วยต้องซื้อของมันต้องมีก่อนครับถึงจะเล่นเป็นมันมี motivation อยู่ครับเพราะว่าตอน LL คือเขาคิดไว้แล้วว่าจะ1เพลงที่เขาอยากจะ perform ด้วยกันก็คือใจฉันตามเธอไปของยังโอมแล้วพอมันมีตัวเพลงให้เราฝึกก็รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นโอเคก็อาจจะได้เห็นก็ลองดูว่าตัวเพลงที่เรา request ไปมีอันไหนที่มันเล่นเปียโนได้ไหมอะไรยังไงแล้วก็มันคงไม่ยากเกินความสามารถผมหรอกว่าผมทำได้นี่พูดแล้วมันไม่ยากแค่นั้นมีเวลาอยู่2 เดือนมีเวลาซ้อมได้ให้กวินช่วยเป็นติวเตอร์ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเอาคีย์บอร์ดหรือไม่เปียโนพอไม่เอาเครื่องดนตรีอื่นสรุปคือมาหมดคีย์บอร์ดกีตาร์กลองอะไรมาหมดคือถ้ารู้จักกัน10 ปีผมก็มี10 เครื่องหรือเปล่าเครื่องปีละเครื่องกวินมีแพลนหรือยังว่าต่อไปซื้ออะไรให้ดีมีแผนไหมมีได้คิดไว้ล่วงหน้าไหมหรือว่าแค่นี้พอแล้วแหละก็เป็นเครื่องประดับมั้งไหมใส่โชว์ได้เลยไม่ต้องไปแบบไปเล่นอะไรเงี้ยเป็นเชคเกอร์ก็ได้ที่เขย่าเชคเกอร์ที่มันเป็นกลมๆ2 อันนี้เหรอเคยดู Oasis แล้วแบบเขาแบบเล่นไปด้วยมันเท่ดีครับโอเคอันนี้มันดูเข้ากับเสื้อที่ใส่มาวันนี้อยู่นะ
ดูเข้าอยู่นะ เป็นแบบบีช แบบเล่นไปด้วยแล้วก็ เ ร้องไปด้วย ไม่แน่อาจจะมีแบบจริงๆผมว่าหนึ่งพอเป็นพูดถึงชายหาดอะเรเก้ก็เป็นอีกหนึ่งจันราที่น่าสนใจ แฟนๆเก็บเอาไว้นี่เขาค่อยๆแบบสปอยออกมาทีละอย่าง2อย่างแล้วนะต้องจดเอาไว้ด้วย ทีนี้คอนเซ็ปต์ของงาน Josh Gavin Heat and Beat Concert นะครับครั้งนี้ก็คือเป็น Heat ที่แปลว่าความร้อนแล้วก็ Beat ที่แปลว่าจังหวะใช่ไหม ใช่ครับ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าคำว่า Heat เนี่ยคือตัวของ Josh แล้วก็ Beat มาจากตัวกวินแต่จริงๆพี่คิดว่า2คำนี้เนี่ยมันก็คือ2คน ได้ครับ มาอยู่ใน2คำนี้ด้วย เป็นตัวตนของทั้ง2คนเลย ก็เลยอยากจะทำความรู้จัก2หนุ่มนะครับผ่าน2คำนี้ อยากรู้ว่าพวกคุณเนี่ยรู้จักกันดีแค่ไหน ขอเริ่มจากคำว่า heat ก่อนเลยheat ความร้อนแบบความเดือดอะไรพุ่งพล่านอย่างนี้ เวลาที่อีกฝ่ายเขาจะเริ่มอารมณ์ร้อนขึ้นมาแล้ว เราจะมีวิธียังไงทำให้เขาเนี่ยใจเย็นลงแบบคูลดาวน์ลง เราจะทำยังไง ครับก่อนไหม ได้ครับ ถ้ากวินกำลังเดือดเลย คิด ฮีทเลย โอ้โห คิดออกเลยคิดออก ยากมากเลยครับผมยังไม่เคยเห็นกวินเดือดเลย เคย เลย อาจจะเคยแบบ เคยรู้ทีหลังว่าเหมือนดูเขาแบบมีอารมณ์เคืองๆอะไรแบบนี้นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่ ออกมาแบบ ใช่ พรั่งพรูออก ผม มา ว่า ขนาดนั้น ก็เลยไม่รู้ว่าเขารู้สึกมากน้อยแค่ไหนแต่รู้แหละว่าเขาโกรธ อยู่ อะไรแบบเนี้ย เราจะทำยังไงดีให้เขาแบบใจเย็นลงหายโกรธ ก็ที่ตามเคยเห็นแค่ครั้ง2 ครั้งที่นั่นก็แค่อยู่ข้างๆนิ่งๆเพราะว่าตอนที่รู้อ่ะคือเขาบอกว่าเขาแบบนิดนึงอะไรเงี้ย รู้สึกแบบรู้สึก ใช่ เรา ไหม ใช่แล้วเราก็แบบเหรอวะอะไรดูไม่ออก คือดูปกติธรรมดา เขาเป็นคนเก็บมากแบบ ม มากพี่ผมดูไม่ออกจริงๆก็แล้วเหมือนก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเขาไม่ได้แอคชั่นอะไรออกมาเยอะเราก็แค่อยู่เฉยๆแล้วก็ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แล้วหลัง ว่า จาก เขาดีลได้เรื่องแล้วมันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร แล้วหลังจากที่เขาบอกเรามาเราได้มีจุดสังเกตไหมว่าเฮ้ยถ้าเขาเป็นประมาณนี้เนี่ยจะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยไม่ปกติละมีจุดสังเกตไหมถ้าอย่างนั้นเนื่องจากที่เขาเก็บอารมณ์ค่อนข้างจะเก่งพอสมควร ถ้าเรื่องอารมณ์โมโหโกรธอ่ะมันไม่มีเลยครับผมว่ากวินเป็นคนที่ชิลมากจนแบบอะไรก็ไม่สามารถทำให้เขาโกรธได้ อย่างนี้เขาบอกกันว่าชิลเกิน ใช่ไหม ใช่ ชิลเกินไปหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาแคร์มากๆเช่นเรื่องแบบการแบบเทคนิคอะไรที่อยู่บนเวทีที่แบบถ้ามันมีเกิดข้อผิดพลาดการซ้อมหรือว่าอะไรนิดหน่อยที่มันทำให้แบบ performance ของเขาแบบมันไอเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนแคร์เรื่องแบบเรื่องนี้มากอะไรเงี้ย จริงจังเวลาทำงาน ใช่แต่ก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเขาก็ไม่ได้ผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีหมายถึงว่าก็ปล่อยผ่านได้แล้วก็ไม่เป็นคนแบบ hold on to emotion นั้นๆนะครับก็แค่แบบเหมือนเขาหลุดพูดให้ผมฟังว่าอ๋อจริงเหรออะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนเขาได้ระบายแล้วก็โอเคแล้วผมว่าในตอนที่เขามาบอกผมอะผมว่าเขาก็คงแบบคอมไปเยอะแล้วแหละเพราะว่าคิดว่าน่าจะเคลียร์กับตัวเองก่อนเป็นคนที่แบบถึงจะแบบโอเคแล้วก็ค่อยแชร์อะไรเงี้ยโอเคแล้วก็คอยอยู่ข้างๆเขาแค่นั้นคอยซัพพอร์ตไปนะครับผมโอเคแล้วก็วินล่ะถ้าเกิดว่าจอร์จเขากำลังเดือดเลยเนี่ยเราจะมีวิธีทำยังไงให้เขารู้สึกแบบใจเย็นลงคามลงบ้างเคยเห็นไหม เราจะบ่อยเหรอ น่าจะบ่อยกว่าเขา ทำก็ น่าจะบ่อยกว่ามัน ทำจุ๊บเหนียวครับ ทำจุ๊บเหนียวใส่นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากโมโหกลายเป็นอะไรดีนะ เปลี่ยนจะโมโหเป็นอะไรดีฮะจอร์จ ก็จากประสบการณ์เหรอครับก็ในคำว่าจุ๊บเหมียวก็คือแบบเขาก็จะกวนๆ ครับก็มาไลท์นำเดอะมูเล่นมุกอะไรเงี้ย อะไรแบบพยายามให้มันแบบไลท์เดอะมูดเลย คือไม่ตลกนะพี่แต่มันก็ appreciate the effort อะเข้าใจป่ะโอเคคุณพยายาม ไม่ตลกนะ ตลกอะไรจุ๊บเหมียว จุ๊บเหนียวหน่อยครับ แบบแต่มันก็ก็อย่างที่บอกมันคือ effort ที่เรารู้สึกว่าโอเคแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่โกรธแล้วก็ยึดติดอะผมก็ แต่ก็ไม่ จัดการตัวเองค่อนข้างไว ไม่ได้เห็นเขาระเบิดอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบเขาก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เหมือนกันแต่ไม่ได้แบบโวยวายอะไรครับถ้างั้นวันนี้พี่ขอดูเอฟเฟอร์ตของ2คนหน่อยได้ไหมเป็นเอฟเฟอร์ตคู่ ยังไงครับ ก็คือจุ๊บเหมียวคู่ ไม่ได้จริงๆ พอจะมีโอกาสได้เห็นไหม ไม่มีครับ ไม่มีหรอ ต้องมีโอกาสที่
special occasion จริง special occasion ใช่ครับ โอเคได้งั้นพี่จะรอดู special occasion วันนั้นนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันไหนนะพี่แล้วก็ขอบคุณที่รอครับ รอกันหน่อยนะครับ รอกันหน่อยนะแฟนๆทุกคนเดี๋ยวพี่จะรอเป็นเพื่อนโอเคไหมทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังนะนะครับผมเอามาอีกข้อหนึ่งนะครับอีกฝ่ายจะรู้สึกกดดันเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เมื่อเวลามีคนขอให้ทำจุ๊บเหมียวครับ เอาแล้วนี่ เขา ก็ จะ คือ รู้สึก เมื่อกี้เลย จะรู้สึกแบบนี้ ไม่กดดัน กดดันเหรอจอยกดดันเหรอเมื่อกี้ ไม่กดดันครับไม่กดดัน ไม่กดดัน แค่อาจจะไม่ปลื้ม พี่ แค่อาจจะไม่ปลื้ม เวลา เฉย เวลามีคนแบบขอท่านู้นขอท่านี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมอันนี้ผมแค่รู้สึกจากผมไม่เฉย เป็นความรู้สึก เวลาต้องเต้นต้องถ่าย TikTok ครับ แล้วเมื่อกี้ก็มองไปที่ทีมงานด้วย คือมันก็ไม่ใช่เวของเราใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ไม่ใช่เวของ VR ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ไหมนี่เห็นไหมเขาแบบเข้าขากันได้ดีดูสิโอ้โหเอ้ย I know it's okay it's okay อันนั้น TikTok ไม่ใช่เวของ VR ครับ แล้วเวของ VR คือเวไหนฮะขอดูเวของ VR เวของ VR เลยครับก็ เดี๋ยวไปดูในคอนเสิร์ตแล้วกันครับเดี๋ยวผมจัดให้เต็มที่เลย โอเค ครับ ทีนี้กวินเขาจะรู้สึกกดดันเมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบไหน เวลาที่ต้องเพอร์ฟอร์มแล้ว ก็รู้สึกว่าแบบอาจจะเรื่องเวลาแบบเตรียมตัวมา เรื่องซ้อมน้อยใช่ ซ้อมน้อย ใช่ ใช่ ถ้าไม่ได้มีเวลาอย่างคอนเสิร์ตไม่ได้มีเวลารันทรูเยอะๆไม่ได้รันหลายๆรอบอะไรเงี้ยผมก็จะมีความ เหมือน ความกังวล LOL มันมีบางโชว์ที่แบบต้องใช้แบบเรื่องคิวของเพื่อนๆนะครับ ครับ ใช่ไหมแล้วก็ เหมือนโชว์รวมกันใช่ไหม ใช่แล้วอาจจะมีเวลาซ้อมน้อย ก็จะ เออ มีความกังวลนิดหน่อย แล้วก็เหมือนแล้วก็มีตอนแฟนคอนที่ป่วย ใช่ ที่แบบเสียงอยู่ดีก็แบบหายไปอะไรเงี้ยครับใช่ขาสั่นแบบกระดิกไม่หยุดเลยพี่เพราะว่าเรารันทรูแล้วก็เสียงมันเริ่มหายแล้วอาจจะเป็นด้วยว่าเราซ้อมกันเยอะมากๆแล้วก็พักผ่อนน้อยอะ ใช่ช่วงนั้นแบบแล้วก็ รู้สึา วันนั้นก็ พั ส ผ่อน โมก น้ย อะไรหลายๆแบบตัวไอ้ dry dry ice ice ใช่ครับ อ่าฮะ ผมเองก็ไม่รู้ไงเราเองก็ไม่รู้ว่ามันต้องไอ้นี่ก็จริงๆมันควรจะต้องใส่แมส ก็คือจริงๆแล้วมันก็มาจากเหตุผลที่ว่าอยากจะให้งานมันออกมาเพอร์เฟกที่สุด ใช่ครับ ใช่ครับก็ถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าได้ซ้อมถ้าได้รันเยอะๆก็จะรู้สึกสบายใจไม่ practice กดดัน makes perfect อย่างที่เขาว่ากัน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของต้องให้ความสำคัญกับการพักผ่อนมากขึ้น เพราะว่าซ้อมไม่ตายแต่ถ้า ใช่ เราพักผ่อนไม่เต็ม ไม่ได้ ที่ recover เราก็ recover ได้ จริง ไม่ดีแล้วก็ perform ได้ไม่ดีครับ ก็ต้องบาลานซ์ดีเนาะระหว่างการแบบพักผ่อนแล้วก็การซ้อมการทำงานต่างๆสำคัญมากๆเลยนะฮะอีกหนึ่งข้อนะครับจากมุมไหนของอีกฝ่ายที่รู้สึกว่าฮอตในสายตาของคุณ เวลาเขาทำจุ๊บเหนียวครับ อันนี้พี่ไม่ได้พูดนะ อัน จอ นี้ ร์ เขา จพี่ ตอน ไม่ นี้ เกี่ยว ล้อเล่นแล้วฮะ สำหรับผมว่าก็เวลาที่เขาอยู่บนสเตจครับโดยเฉพาะเวลาจับกีตาร์ผมว่ายังมีช่วงแฟนคอนน่ะไอ้พาร์ทเดียวทุกเพลงเลยทุกเพลงที่ไม่ว่าจะเป็นของ Oasis ใช่ไหมตอนเล่นในเพลง Call Me By Your Name คือเทสในมิวสิกเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆในเรื่องของเพลงอะไรแบบเนี้ยครับถ้ามีโอกาสได้ร้องเพลงที่เขาชอบจริงๆเสน่ห์มันออกมากๆตอนโซโล่กีตาร์หรือว่าอะไรแบบนี้ก็เท่อยู่กับเครื่องดนตรีเท่หมดอยู่คนเดียวเป็นพี่กวินเลยพี่กวินแล้วยิ่งพอมีกีตาร์มีอะไรเข้าไปเนี่ยกลายเป็นลุงกวินเลยไหมฮะแบบเพิ่มดีกรีหรือยังไม่เป็นลุงยังไม่เป็นลุง นึกว่ายืนเฉยๆเป็นพี่พอมีกีตาร์ปั๊บเป็นลุงเพิ่มดีกรีไปเลยยังนะแซวเล่นแล้วสำหรับกวินล่ะจอร์จเขาฮอตมุมไหนที่เขาฮอตในสายตาของคุณผมก็รู้สึกว่าเรื่องเวลาเขาเต้นแบบบางทีแบบเขาจะชอบยังไงแบบก่อนเพอร์ฟอร์มอะไรครับถ้าไม่ได้มีเวลาแบบเหมือนตอนซ้อมอาจจะแบบบ่นนิดหน่อยว่าแบบมันเพลงมันยากมันนู่นมันนี่แต่ว่าพอถึงบนเวทีจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบมันชายออกมาจริงๆครับเวลาอยู่บนสเตจเวลาเพอร์ฟอร์มต่างๆใช่ไหมครับคือมันอินเนอร์มันออกมาใช่ยิ่งเวลาซ้อมอินเนอร์อาจจะยังไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้นเพราะว่าแบบอาจจะยังแบบ
ไม่ได้เห็นสเตจไม่ได้อยู่บนสเตจจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอขึ้นสเตจจริงๆเลยปุ๊บอะเขา โอ้โห ผมว่า นั่นแหละช็อตเด็ดเลยอันนั้น ใช่ครับ โอเคอันนี้พี่ขอ1เพลงแล้วกันเป็นเพลงที่ถ้าเกิดว่า2คนร้องด้วยกันจะแบบว่าฮอตสุดๆไปเลยสัก1เพลงได้ไหมฮะ เพลงอะไรนะ ฮอตสุดๆเหรอ แบบสเตจลุกเป็นไฟอะไรแบบนี้ฮอตมากๆ โอ้มีไหมฮะ ถ้าเตะลุกเป็นไฟอ่ะเป็นเพลงที่ฮอตผม หรืออะไรก็ได้ที่ร้องแล้วที่เนี่ยแหละเป็นเพลงนี้แหละมันจะฮอตมากๆสำหรับเรา2คนร้องปั๊บแฟนๆกรี๊ดปุ๊บ นั้นน่ะมี เนี่ย เขาพูดไปแล้วหมายถึงว่าแฟนๆพูดได้ยินพูดอยู่เขาพูดอยู่ เพลงอะไรนะฮะ เพลงอะไรนะ ฮะ Summer ใช่ไหมครับ Summer Summer ของใครฮะ ของ Brockhampton ครับ อั อันนี้เขาชอบวงนี้แล้วก็มาให้ผมฟังแล้วก็ผมก็เลยติดวงนั้นไปสักพักหนึ่งเลยครับ ก็ชอบตามโอเคขอฟังหน่อยได้ไหม Summer เพราะพี่ไม่เคยฟังแล้วก็ไม่คุ้นเคยปกติแต่เพลงไทยเนี่ย อย่าเลยพี่ ฮะอยากฟังเพลงสากลบ้างอยากเปลี่ยนฟิลบ้างวันนี้ เดี๋ยวเหรอ สักหน่อยนะสักท่อนหนึ่งก็ได้หรือแบบนิดนึง แบบ 1 ประโยค In the heat of the summer ประมาณนี้ครับเพลง ประโยคเดียวของจริง In the heat of the summer อะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้แต่ว่าของนั่นแหละครับเพลงเป็นเพลงที่ก็เป็นเพลงที่ เป็นที่ความหมายดีมากๆครับ ความหมายโดยรวมมันคือประมาณไหนอะฮะซัมเมอร์นี้ เฮ้ยผมไม่อยากพูดเลยพี่ไปเสิร์ชดีกว่า จริงเหรอ ใช่ โอเคมันค่อนข้างจะแบบผู้ใหญ่นิดนึงหรือยังไง ไม่ใช่มันไม่ผู้ใหญ่ครับผมว่ามันก็เป็นความหมายที่ดีครับ โอเค เป็นเพลงที่มีซอรี่พอสมควรหมายถึงว่าเรา ใช่ ครับ โอเค แล้วเป็นเพลงของวงที่ผมชอบมาก ได้เดี๋ยวโน้ตเอาไว้เดี๋ยวไปลองหาดูความหมาย ผ่านไปแล้วกับคำว่าฮีทมาต่อกันที่คำว่าบีทดีกว่านะฮะอยากจะรู้ว่าทั้ง2หนุ่มเนี่ยมีความหลงใหลในด้านดนตรีหรือว่ามีแพชชั่นด้านดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นกวินก่อน ผมรู้สึกตั้งแต่ช่วงอาจจะแบบเด็กๆเลยครับแบบช่วงประถมด้วยครับ ช่วงประถม แต่ก่อนนั้นคือแม่ผมก็มีกีตาร์อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับเขาก็เคยเล่นตอนมัธยมก็จะมีกีตาร์ตัวหนึ่งที่บ้านผมก็จะไปแบบเกาๆเล่นๆดูตั้งแต่เด็กแบบอาจจะเล่นไม่เป็นเท่าไหร่แต่ว่าแค่ลองเล่นๆดูพอไปเจอแบบแอปอะไรในโทรศัพท์ที่มันแบบทำเพลงได้เมื่อก่อนคือแบบไม่ใช่พวกที่มันเป็นทัชสกรีนด้วยซ้ำเป็นปุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มาศึกษาจริงๆตอนประถมครับตอนประมาณป .3 ป .4 ได้เป่าทำเป็ดนะครับ โอ้ก็ยังเด็กอยู่เลยนะป .3 ป .4 ตอนนั้นก็ เริ่มเป่าทำเป็ดก่อน ใช่ครับตอนอยู่วงเป็นแบบวงดุริยางค์ของโรงเรียนนะครับแล้วก็เราก็เรียนยาวเลยรู้สึกว่าชอบมากๆแล้วก็เกือบจะเข้าไปเรียนแบบโรงเรียนดนตรีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับตอนนั้น ทำไมถึงเลือกทำเป็ดเพราะว่าอะไรฮะ ตอนนั้นคือไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าทรัมเป็ตคืออะไรครับผมเข้าไปมันเป็นแบบเป็นเหมือนวิชาดนตรีแต่ละคนก็จะเลือกเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จะเลือกอะไรดีวงโยคืออะไรผมไม่รู้ตอนเด็กผมก็ลองไปดูแล้วก็เขาบอกว่าเห็นทรงแบบนี้จับให้เป่าทำเป็ดดีกว่าคือเขาเลือกให้เราเลย ใช่ เราไม่ได้เลือก ผมไม่ได้เลือกด้วยซ้ำ แล้วก็ลองมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วก็ลองแบบเรียนจบเรียนเสร็จก็ไปเรียนพิเศษต่อก็เป็นในโรงเรียนนะครับแล้วก็เป่ามาเรื่อยๆยาวๆจนเราก็เริ่มรู้สึกชอบโอเคซึ่งจริงๆคุณแม่ก็เล่นกีตาร์เป็นด้วยเป็นแบบ ใช่ไหม เป็นบ้างเป็นแบบคอร์ดเป็นอะไรแบบร้องไปด้วยเล่นไปด้วยได้อะไรครับตอนที่เขาเล่นอยู่แล้วคุณแม่เคยแบบมาเล่นกับเราไหมหรือว่าเคยสอนเราไหมฮะตอนเด็กก็มีอาจจะสอนเบสิกบ้างว่าแต่ละสายมันคืออะไรแล้วก็แบบนิดหน่อยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแม่อาจจะแบบไม่ได้เล่นมานานแล้วอาจจะลืมไปบ้างใช่ไหมแต่ว่ากีตาร์ก็ยังอยู่โอเคซึ่งกีตาร์ก็เหมือนกับเป็นมรดกจากแม่สู่เราด้วยทุกวันนี้ยังอยู่ไหมกีตาร์ตัวนั้นยังอยู่ครับแต่อาจจะต้องไปซ่อมนิดหน่อยครับเพราะว่ามันนานมากๆแล้วมันแบบมันอะไรหลุดบ้างอะไรเงี้ยครับโอเคแล้วจอร์จครับผมมี passion ด้านดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะก็ตั้งแต่เด็กแล้วครับก็จำได้ว่าตอนเด็กๆคุณพ่อก็จะให้เงินถ้าเราไปร้องเพลงที่คาราโอเกะ
มีรางวัลให้หรือยังไง ใช่ให้เงินไปผมจำได้เลยเพลงที่ร้องก็คือ Hotel California โอ้ของ The Eagles ใช่ครับแต่ร้องไม่เป็นนะก็ดำน้ำอะไรแบบเนี้ยเราก็ร้องไปแล้ว สมัยก่อนเพลงนี้มันดังมาก คือมัน เลยะ ดำน้ำคือแบบเราภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ว่าเราฟังเพลงนี้บ่อยมากแล้วเราก็รู้ว่าทุกครั้งที่เราร้องมันก็จะได้คุณพ่อก็จะให้เงินไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องแพชชั่นของมิวสิกเราก็ฟังเป็นผู้ฟังมาตลอดครับแล้วก็ถ้าร้องก็คือร้องอยู่คนเดียวกับหรือไม่ก็ร้องอยู่ในห้องน้ำมันก็ผมว่าทุกคนก็คือฟังเพลงหมดใช่ไหมมันมิวสิกมันยูนิเวอร์แซลมากๆมันคอนเนคกับเราโดยเฉพาะที่ Nature Year ที่แบบมันสื่อสารกับเราได้ผมก็ฟังมันทุกแนวเลยครับแต่ว่าถ้าถามว่าในเชิงของการที่เรามาได้มาเพอร์ฟอร์มเนี่ยก็เกี่ยวกับตอนที่มาเนี่ยแหละครับตอนมาอยู่ GMM แล้วก็ได้มีโอกาสเต้นครั้งแรกก็คือเราก็ได้เต้นแบบอารมณ์แบบ Magic Mike เพราะว่าเราเล่นเรื่อง 3 Will Be Free แล้วมันต้องมีซีนที่เราต้องไปเต้นก็เลยได้ทำตรงนั้นแล้วก็เรียนนิดๆหน่อยๆมาเรื่อยๆจนรู้ว่าจะมาได้ทำงานคู่กันเราก็เลยเห็นภาพของเราที่มันเหมือนเพื่อนๆที่เขามีโอกาสที่ได้ไปขึ้นบนเวทีอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเรียนเพิ่มไปเรียนเต้นไปเรียนร้องเพลงจนเนี่ยฟาสต์ฟอร์เวิร์ดมาตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราเองก็มีแพชชั่นกับการเต้นเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนออกกำลังกายเป็นการใช้ร่างกายแต่เราไม่ได้ชอบแบบเราไม่ใช่ชอบร้องเพลงแล้วก็เต้นเพื่อแบบคือยังไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งมากพอที่จะแบบไปโชว์อะไรเงี้ยถ้าให้ไปทำเลยฟรีสไตล์อะไรเงี้ยทำไม่ได้แต่ว่าถ้ามีโชว์หนึ่งที่เตรียมมาแล้วเราไปซ้อมจนแบบเราชำนาญขึ้นมาแล้วเราก็สามารถไปโชว์ได้อันนี้รู้สึกว่าเราก็พอทำได้สามารถเอนเตอร์เทนเขาได้ให้เขาแบบมีความสุขในซีนาริโอที่เราสามารถไปฝึกมาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ถ้าถามว่าในเชิงก็นั่นแหละฮะชอบเวลาไปเที่ยวก็ชอบเต้นแต่ก็จะชอบเต้นอยู่ในมุมลึกๆแบบเราชอบขยับตามบีทให้มันตรงครับเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราเหมือนหูเราก็ดีขึ้นในการฟังให้เข้าตรงกับบีทให้มันกับบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะต้องเต้นเก่งแต่แค่เราเต้นให้ถูกจังหวะให้มันตรงจังหวะหน่อยเราร้องเพลงให้ไม่ต้องให้เพราะก็ได้แต่เราร้องให้มันทูนให้จังหวะให้มันถูกให้ถูกคีย์อะไรแล้วก็สุดท้ายมันก็คือการสื่อสารถ้าเราจับตรงนั้นได้แล้วเราก็พยายามเข้าใจตัวเนื้อเพลงแล้วก็บีทแล้วก็เราก็สื่อสารอารมณ์ของเราไปก็ในมุมมองของเอนเตอร์เทนเนอร์แล้วกันที่แบบทำให้คนมีความสุขแล้วก็แฮปปี้อะไรเงี้ยครับก็เป็นการสื่อสารอารมณ์ผ่านทางเสียงเพลงแล้วก็ท่าเต้นของเราให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมทีนี้พี่อยากจะรู้ว่าเรื่องล่าสุดที่ทั้งสองคนเนี่ยสามารถเอาชนะใจตัวเองได้คือเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ไม่ต้องแบบโอ้ยิ่งใหญ่มากอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ๆของเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่เราชนะใจตัวเองล่าสุดใครก่อนใครนึกออกก่อนตอนชนะใจตัวเองผมไม่รู้ว่าจะใช้คำนี้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นผมเตรียมซ้อมตอนไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตอนแรกได้ข่าวว่าผมต้องร้องเพลง1.5 ชั่วโมงใช่ไหมที่งานเป็นครั้งแรกที่ผมแบบโซโล่คนเดียวเคยร้องแบบนานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมแบบตกใจแล้วก็ผมก็แบบเราจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมวะเพราะว่าศิลปินที่เราไปดูปกติอะไรเงี้ยเขาก็ปกติก็เล่นแค่แบบ1 ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยเท่าที่ผมดูส่วนใหญ่นะแล้วก็พอมาเจอแบบต้องเล่น1.5 ชั่วโมงลิสต์เพลงไว้17เพลงแล้วก็แบบยาวๆเลยยืนคนเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนแรกแบบคิดว่าแบบคิดว่าทำไม่ได้คิดว่าแบบคือตอนแรกนี่คือแบบกลัวเลยแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วก็พอได้ไปรันซ้อมวันแรกกับแบรนด์รันทั้งหมดมันก็แบบก็ยังไม่ดีมากครับเพราะว่ามันเป็นวันแรกที่เราไปรันใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าพอมาวันที่2ปุ๊บเราก็เหมือนเริ่มแบบเริ่มจับทางอะไรได้แล้วเริ่มแบบเราอยากได้อะไรเราขอได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขามีนักดนตรีเขาอยู่ในสตูดิโอเขาพร้อมแบบซัพพอร์ตเราทั้งหมดผมก็อยากได้อันนี้ขอแล้วก็พอวันที่3ก็รู้สึกเรามั่นใจขึ้นเราทำได้นี่ว่ามันมีฟีลลิ่งนั้นแบบเราก็ทำได้นี่ใช่เพราะว่าเขาลองให้รันเลยทั้งโชว์อะไรเงี้ยครับรันมา3 วันก็สุดท้ายเราก็เราจริงๆเราก็ทำได้แล้วพอถึงโชว์แล้วมันความกังวลอะไรเงี้ยมันดรอปลงไปเยอะมากแล้วก็เราก็สามารถเอนจอยได้ตอนนั้นนะครับนี่ปรบมือให้เลยนะครับผมโอ้โห
สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ แล้วก็เรียกว่าเอาชนะความกลัวขีดจำกัดของตัวเองด้วยก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะฮะชั่วโมงครึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คนเดียวเลยนะ 17 เพลงครับ เออ แล้วก็ เออ ก็ลองจับเวลาดูตอนแรก1 ชั่วโมง 8 นาที ผมลองจับเลยทั้ง ฮะ แบบไม่พูดอะไรเลยลองรันต่อๆแล้วก็ผมก็คราวนี้ความกังวลก็คือ ผมจะพูดอะไรอีก20นาทีผมจะพูดอะไรดี 22นาทีเหลืออยู่ อันเนี้ย ครับ ของ อันเนี้ย ที่อาจจะยากกว่าร้องเพลง มากกว่าร้องเพลงครับ ที่สิงคโปร์5 นาทียังแบบ แล้วสุดท้ายได้จับเวลาไหมว่าโชว์จริงๆมันยาวเท่าไหร่ ก็ตอนสุดท้ายแล้วมันเป๊ะเลยครับตาม เป๊ะเลยเหรอ ตารางเลย อ่า ใช่เพราะว่าเขาเขียนทีมงานเขาเขียนบอกว่าแบบเราเหลืออันไหนเหลือกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย เขาเดาตลอดเวลา เป็นที่ญี่ปุ่นเขาก็จะค่อนข้างเป๊ะ ตรงต่อ เรื่อง เวลาด้วย ใช่ใช่ เขามีพรอมเตอร์ให้อ่านนะครับ ใช่ใช่ แต่เราอ่านเราไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ ใช่ อ๋อเป็นการบอกตอนนี้เหลืออีก20อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ใช่ นี่ก็พูดเลยตอน เหลืออีก5 นาทีนะครับเดี๋ยวพูดอะไรดี 5 นาทีครับ น่ารักดีน่ารักดี อ้าวเรียวๆไงแบบเรียวๆไปเลยนะฮะโอเคของจอร์จล่ะ ถ้าที่คิดออกเลยแบบเรื่องใหญ่ ๆ เลยก็คือ ครับ เป็นตอนก่อนแฟนคอนนี่แหละครับ อืม ที่ผมก็คุยกับวินไว้ว่า ก่อนแฟนคอนปีที่แล้ว ใช่ครับ ไหม ว่าเราแบบ คือเรายังไม่ได้มั่นใจในตัวเองว่าเราจะทำได้คือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ต้องขึ้น no matter what แต่ณตอนนั้นมันเหมือนมันมีความรู้สึกที่มันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบบีลองที่จะอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยครับอาจจะผมว่าผมมาจากนักแสดงด้วยมั้งแล้วเราก็มีความกังวลว่าเฮ้ยเราเพื่อนผมเป็นศิลปินเยอะด้วยครับหมายถึงว่าที่เป็นที่ไทม์พี่เป้ที่เป็นนักดนตรี เป็นนักร้องแล้วดนตรี ที่เรารู้สึกว่าเขาสะสมมาตั้งแต่เขาแบบเหมือนตัวกวินเองก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นตั้งแต่เด็กอะไรแบบเนี้ยแต่ตัวเราเองที่เพิ่งมาลองเพิ่งมาเรียนแล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน natural ไม่ได้แบบอยู่ที่ทำได้เลยคือแบบผมต้องซ้อมเยอะมากเพลงเวลาไปเรียนก็ช่วงแรก ๆ ก็แบบมันยังไม่ได้ร้องเพี้ยนหรือว่าเต้นไม่ตรงจังหวะอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมันทุกอย่างมันช้าไปหมดด้วยที่เราเริ่มเลทแต่พอซ้อมเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มมั่นใจแต่มันก็ยังมีความรู้สึกดาวต์เล็กๆว่าแบบเพราะว่าเรายังไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ครับเราเลยไม่รู้ว่ามันแบบเราจะเป็นยังไงเราจะสามารถรับมือกับความตื่นเต้นได้ไหมแล้วถ้าเราพลาดล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็สุดท้ายก็คือก็ได้เพื่อนแล้วก็คนใกล้ตัวที่บอกว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นประสบการณ์ให้เรามองว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่คนใกล้ตัวทำให้เรารู้สึก comfortable ได้ที่จะแบบลุยไปกับมันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ซ้อมมาเยอะมากจนมันเป็น second nature ไปแล้วในบางเพลงเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราถึงแม้ว่าเราอาจจะช้ากว่าคนอื่นแต่ว่าถ้าเราซ้อมมากพอมีเวลามันทำได้อะไรเงี้ยครับแล้วพอได้ทำจริงๆมันก็ทำได้จริงๆ นี่ ถึงแม้ว่ามันจะมีพลาดมันจะ imperfect แต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ดีเลยนะแล้วพอได้ฟีดแบ็กจากเพื่อนๆกับทางแฟนคลับหรือว่าผู้ใหญ่ที่เขาบอกว่าเฮ้ยแบบเซอร์ไพรส์นะที่เราทำได้ขนาดนี้โอเคเราก็รู้สึกว่าโอเคเฮ้ยมันยากแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมด นะฮะโอ้โหนี่ปรบมือให้เลยนะครับให้กับความพยายามแล้วก็ความกล้าที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับแต่พี่เชื่อว่าทุกอย่างมันก็สามารถมีข้อผิดพลาดได้แหละเพียงแต่ว่าเราแค่ตั้งใจทำมันแค่นี้เราก็ไม่เสียใจกับมันแล้วนะฮะเมื่อกี้นี่เป็นคำถามที่เรียกว่าเล่นกับใจของตัวเองเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองใช่ไหมแต่ข้อต่อไปเนี่ยจะเล่นกับใจของอีกฝ่ายละอยากจะให้แต่ละคนนะฮะทำให้อีกฝ่ายหัวใจเต้นแรงขึ้นมาเล่นกับใจเขาหน่อยในเวลา10วินาทีทำอะไรก็ได้ให้เขายิ้มออกมาให้ใจเขาเต้นแรงอาจจะยากพี่เพราะว่า ทำไม ห้องเต็มเลย โอ้ยไม่มีกล้องนี่พี่เปิดเป็น virtual screen อยู่ตรงนี้เป็น virtual screen ไม่มีใครอยู่เลยตรงนี้ 10 วินาทีนะครับทำให้อีกฝ่ายใจเต้นแรงจนยิ้มออกมาได้พี่ให้เวลาคิดก่อนสัก 4-5 วิว่าจะทำอะไรดีนะแล้วเดี๋ยวพี่จะเริ่มจับเวลานับถอยหลัง นี่ทำพร้อมกันหรือว่า อะไรนะครับทำทีละคนใช่อาจจะเป็นจอร์จทำก่อนหรือคุณทำก่อนแล้วแต่ คิดไม่ออกเลยครับถ้าพูดตรง คิดไม่ออกมีบทลงโทษไหมฮะ จะลองดูนะ
จะลองดูใช่ไหมงั้นกวินลองก่อนเนาะแต่ว่าจอร์จต้องสัญญาก่อนว่าห้ามปิดกั้นตัวเองนะเข้าใจไหมต้องแบบ อ๋อ ป ผ ล่อ ม ย ไม่ปิดครับเรื่อง นะ เรื่องนั้นผมไม่มีปัญหาผมคิดว่าผมอาจจะทำอะไรมากกว่าผมคิดไม่ออก งั้นกวินพร้อมไหมฮะถ้ากวินพร้อมแล้วนะครับผมเริ่มเลยครับ มง โอเค ทำให้ยิ้มแล้วกันเอ็นดู ทำให้ยิ้มในความเอ็นดูในความพยายามของเขา เอ็นดูในความพยายาม ใช่ไหมทำไมคุณถึงคิดว่ามันจะทำให้ผมแบบยิ้ม จนไม่ไหว คิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้ ผมคิดอะไร ทำไปก่อนได้ไหม ทำไปก่อน ค่อยว่ากัน นี่คือผลอาจจะแบบยิ้มเล็กๆ พอมันมี ยิ้เล็ๆ กล้องมันมีอะไรมันยากพี่ผม เราเป็นนักแสดงอยู่แล้ว เราต้องคิดว่าไม่มีกล้องไงเหมือนกับเวลาเราทำงาน ได้ครับเป้ ในนักแสดงมันก็มีบทไงนี่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีสคริปต์มันไม่มี อาจจะเป็นนักแสดงในชีวิตจริง อะไรแบบนี้ หรืออยากให้พี่ให้บทไหมล่ะ ไม่เป็นไรครับ งั้นเลยงั้นไหนจอร์จจะทำอะไรให้กวินยิ้มดี ให้เขาแต่พี่ว่าไม่น่ายากนะกวินดูเป็นคนยิ้มง่ายหรอ Small you remember that night that night เขาแค่พูดมาประโยคเดียวเขายิ้มเลยอ่ะ เรียบร้อย เกิดอะไรขึ้น ยิ้มแล้ คว รับแดดไนท์มีอะไรเกิดขึ้นครับแดดไนท์ that night มัน เกิดอะไรกับคืนนั้นขึ้นครับผม พี่มันจบแล้ว Everything is possible มันผ่านไปแล้ว พี่เป็นพิธีกรพี่หน้าที่ก็ต้องถามมันมีอะไรอย่างงี้เผื่อแฟนเขาอยากรู้นะฮะ ต้องเก็บไปคิดเอาละกัน โอเค แชร์ไม่ได้จริง แชร์ไม่ได้ ๆแชร์ไม่ได้จริงๆ แต่ถือว่าสำเร็จนะครับปรบมือให้เลยนี่โอ้โหจอร์จ ได้เฉย จบวันนี้ได้สำเร็จแล้วทำได้ภายในเวลาไม่ถึง5วินาทีด้วยกวินคือยิ้มออกมาเลยนะครับเมื่อกี้เอาล่ะก็ต้องบอกว่านอกจากจะได้รู้จากตัวตนของทั้งสองคนมากขึ้นแล้วนะครับเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนรอดูอย่างมากในงานนี้นะฮะจอร์จกวิน Heat and Beat Concert ก็คือโชว์ของทั้งสองคนนั่นแหละก็เมื่อกี้จอร์จบอกแล้วว่ามีการลิสต์เพลงเอาไว้แล้วใช่ไหมฮะมีไว้กี่เพลงนะครับตอนนี้ ตอนนี้ที่ลิสต์ไว้เหรอครับโอ้ก็หมายถึงว่าเราคุยกันว่าตัวคอนเสิร์ตเราก็คิดว่าประมาณ35ถึง45เพลง ที่เป็นแบบเพลงเต็มๆฟูลซองใช่ไหม หมายถึงว่าก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ ขนาดนั้นว่า ว่า ทั้งหมดสรุปว่า แต่ว่ามันก็มีสเตจอย่างที่บอกก็คือจะเป็นเวทีของแต่ละเวทีต่างกัน แต่ละเวทีก็จะมี vibe ของมิวสิกที่ต่างกันตอนนี้ประมาณบอกได้ไหไหมขอเป็น estimate ไว้ว่าบวกลบประมาณ6ถึง8 stage โอเค นึกว่าหมายถึงบอกแบบจำนวนเพลงอะไร ไม่แต่เพลงเนี่ยก็จะแต่ละก็คงหาร8-5ใช่ไหมสเตจแล้วประมาณ 4-5 เพลง คือแบบจะเป็นสเตจที่มีความแตกต่างกันในสไตล์ของเพลงการ ในสายของเพลงโชว์ ใไหมฮะ vibe ต่างๆ อะไรแบบเนี้ยครับ และนี้ความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในการที่จะ merge ทั้งสองคนเข้ามาอยู่ในคอนเสิร์ต ถ้าให้พูดตรงๆ ผมว่าต่างมากกว่าเหมือน ต่างมากกว่าเหมือน ใช่ครับ อย่างของจอร์จเป็นยังไง ของผมถ้าได้ดู Invincible Fan Con ก็จะรู้แล้วผมจะไปหนักไปทาง R&B Hip Hop Pop ที่ตอนที่ทำไว้ตัว Invincible Fan Con ครับของกวินเขาก็จะมีความเป็น ผมชอบแบบอาจจะมีถ้าที่ชอบจริงก็แบบพวก rock alternative อะไรอย่างเงี้ยครับ แบบสไตล์หนักๆอย่างนั้นเลย จะเป็นแนวก็ไม่ได้หนักมากอะไรครับแล้วแต่ว่าแบบไม่ล็อกที่พูดถึงก็ไม่ได้หมายถึงแบบไปขนาดแบบเมทัลหรือจะโยกหัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแค่แบบไปถึงแค่แบบ Oasis อะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงความหนักอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะแบบ My Chemical Romance อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแต่ว่าจริงผมชอบทุกแนวอยู่แล้วครับแต่มันจะมีวงของแต่ละแนวที่ผมแบบชอบเป็นพิเศษแค่นั้นนะArctic Monkey แนวนั้นผมก็ชอบครับแล้วก็ประมาณนี้ครับมีทุกอย่างเลยแต่ของผมอาจจะค่อนข้างชัวร์ว่าหนักไปทางเพราะว่าผมถูก influence โดย American culture ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะ hip hop แล้วก็ผมแบบ NBA culture R&B อะไรเงี้ย2000 R&B 2010แล้วก็มี EDM ด้วยเพราะว่าเราเองก็ช่วงแบบ early 20s เราก็มีแบบได้ไปสังสรรค์ไปเที่ยวกับเพื่อนช่วง early 2010
ผมว่าเป็นยุคทองของ EDM แล้วก็มันเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ครับ ก็รู้สึกว่าช่วงแบบอวิชีเดวิดเกต้าพวก Chain Smoker อะไรนะ Skrillex ตรงนั้นก็เราก็ชอบมากเหมือนกันซึ่งเวลาเขามาเมืองไทยเราก็ได้ไปดูเขาตลอดไปแบบเสพ ช่วง งานเขา พัก ตล ห อ ลั ด งไม่อะครับ แต่ก็มีไปบ้างแบบเฟสติวัลเพราะว่าเพื่อนก็จะชวนไปตลอด เราก็ไปดูบ้างครับ แต่ถ้าถามว่าแบบดนตรีที่แบบเหมือนอินฟลูเอนซ์ตอนเด็กใช่ปะถ้าผมก็ส่วนใหญ่จะได้มาจากแบบพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เป็นเพลงสากลเก่าๆหมดเลยแล้วเนี่ยอันนี้2000ผมจะแบบพวกบีโธพวกแบบองค์เก่าๆเลยครับแบบ60 70 80เลยครับแม่ผมจะเป็นโฟล์คพ่อผมจะเป็นแบบสายล็อกนิดหนึ่งก็อะไรประมาณพีเตอร์พอลแมรี่กาฟังโกพอไซมอนแบบอะไรเก่าๆเริ่มดีฟแล้วตอนนี้ ใช่ดีมากครับ เริ่มแบบในหัวพี่คือใครบ้างนะตอนนี้ ผมก็ไม่รู้จักเลยพี่ รู้จักแค่ The Beatles ก็เขาเจออเมริกาก็เยอะเหมือนกันครับเพราะว่าพ่อผมก็อยู่ที่นู่นแล้วเขาก็เปิดพังตอนเด็กผมอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ได้แบบว่าซึมซับมาตลอดเวลาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ อีโก้อย่างเงี้ยก็ไปดูตอนที่เขามาไทยไปดูด้วยโอเคงั้นก็ในคอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นแนวเพลงทั้งจากทั้งสองคนที่ชอบแหละมาอยู่บนเวทีนี้แน่นอนนะฮะทีนี้มันก็จะมีหลายๆเพลงแน่นอนที่จะหยิบมาร้องแล้วก็อาจจะหยิบขึ้นมาเซอร์ไพรส์แฟนๆในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับแต่พี่อยากรู้ว่าเพลงบอกความในใจที่อยากร้องให้อีกฝ่ายฟังเนี่ยคือเพลงอะไรเพลงบอกความในใจอาจจะแบบสมมติอยู่ในงานปาร์ตี้ใช่ไหมอยู่ในปาร์ตี้คอนเสิร์ตปาร์ตี้ครั้งนี้แล้วมันใกล้จะจบคอนเสิร์ตปาร์ตี้แล้วเราต้องเลือก1เพลงขึ้นมา ร้องให้เขาอะไรอย่างงี้ Hands touching hands, reaching out, touching me, touching you. เคยฟังไหม Sweet Caroline,เคยได้ยินอยู่ Good พี่แกก็ดีฟ times เกินมาสม never อง seem เคยได้ยินครับ so good, so good. เพลงจะเป็นเพลงแบบหลังปาร์ตี้จบแบบที่ถ้าเป็นที่อเมริกาอะไรเขาจะแซวๆกันว่าแบบชอบเปิดเพลงนี้แต่ว่าก็อาจจะแบบดูเหมือนเล่นมุกต่อเพลงก็เป็นการ find joy and comfort in the other person อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการแบบที่เราแบบรู้สึกอยู่กับคนแล้วเราสบายใจเรารู้สึก joy ครับโอเคแล้วจอร์จเหรอครับจอร์จนี่เมื่อกี้เขามาเร็วมากเลยนะถามปุ๊บเขาร้องปั๊บเลยมันคือเพลงที่อยากร้องให้ฝ่ายตอนปาร์ตี้จบเนี่ยใช่ผมไม่ร้องเพลงอะดิพี่เอาเป็นเปิดฟังได้ไหมหรือเอาเป็นเพลงอะไรก็ได้เพลงอะไรที่อยู่ในหัวแล้วอยากจะให้เขาเปิดให้เขาฟังก็ได้เพลงอะไรตอนแบงค์เลย I keep dancing on my own มีไหมหรือถ้าเกิดว่ามันใกล้จบปาร์ตี้แล้วเราอยากทำอะไรกับเขาดิเปลี่ยนก็ได้เป็นโจทย์เลยก็ได้ถ้าเกิดนึกเพลงไม่ออกนึกไปต่อชอบไปต่อพี่มันต้องอย่างนี้ไปเพราะว่าไหนๆก็ออกแล้วก็ต้องเลยป้ายตอนไหนดีโบอะไรเงี้ยไปไหนต่อดีใช่ไหนๆก็อยู่แล้วแล้วถ้าเขาชวนไปต่อเราจะไปต่อเขาไหมฮะโอ้ผมก็ไม่น่าเหลือนะครับไม่น่าเหลือเขาชวนขนาดนี้แล้วปกติผมอาจจะเป็นคนต่อไหมไปไหนดีแบบอันนี้แบบพอแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นมาเล่นฟิตเนสคือปกติกวินจะเป็นคนชวนเขาต่อก็ใช่ประมาณนั้นครับอันนี้สลับกันแล้วก็เลยถ้าอันนี้ชวนเมื่อไหร่ต้องรีบเลยต้องไปละนี่โอเคผมอาจจะเป็นคนชวนชวนตอนเริ่มว่าเฮ้ยมีที่นี่ไปไหมก็สลับกันชวนแล้วแต่ว่าไอ้ชวนอยู่ต่อเนี่ยไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะตี 1ผมหาวแล้วเที่ยงคืนที่ผมหาวแล้วแต่นี้เขาเป็นสายแบบว่าดูคืนเป็น night person ใช่ไหมล่ะก็เลยแบบชอบเป็นนกคู่ครับเป็นนกคู่โอเคนะครับตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของปาร์ตี้ในวันนี้แล้วจริงๆนะฮะเพราะเวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับผมอย่างที่ทั้งคู่เคยบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นความสบายใจของกันและกันนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ยเคมีมันได้คุณรู้สึกแบบเหมือนรีแลกซ์แล้วก็เหมือนเปิดใจให้กันคุยอะไรก็คือแบบคุยได้เปิดอกกันเลยทั้งสองคนนะฮะมีเรื่องอะไรที่พวกคุณเนี่ยยังเซอร์ไพรส์ทุกครั้งเวลาที่อีกฝ่ายทำบ้างไหมทุกครั้งที่เขาทำจุ๊บเหนียวครับเอาอีกแล้วนี่วันนี้กวินเขาปล่อยไม่เลิกนะทุกครั้งเวลาเขาเล่นอย่างเวลาเขาเล่นอะไรแบบตลกตลกแบบต
ตลกแบบหลุดๆที่เราไม่คิดว่าเขาจะเล่นอะไรครับอย่างไอคอนเสิร์ต LOL อย่างเงี้ยครับเห็นที่เขาแบบจังหวะที่เขาถอดแว่นออกมาอะไรเงี้ยอันนั้นผมรู้สึกน่าจะเซอร์ไพรส์กันหมดเลยนะไม่ใช่แค่ผมนะครับ ก่อนจะนิ่งพี่ก็ซิ่งมาก่อน เอ้ยเอาแล้วมาด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ ไม่เชื่อ นะฮะ ไปดูที่ต่อฟุตปิ้นได้เต็มไปหมดเลย ในตอนนี้ไง มั ใน น ตอน หา นี้ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะจอร์จ มันอินเทอร์เน็ตอะพี่ once you're in มันมีใช่ไหม อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่มีวันไปไหนแล้วครับ แล้วตอนนี้พี่หยุดซิ่งยังฮะ ตอนนี้กลับมาซิ่งแล้วครับ เอาเลยกลับมาซิ่งแล้ว กลับมา ด้วย บ้างกลับมาแล้วแต่โอกาส กลับมา ครับ บ้าง อยากสร้างรอยยิ้มให้ทุกๆคนครับ โอเคก็คือเป็นอะไรที่เขาแบบว่าเล่นมุกตลกเนาะทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา ไม่คิดว่าเขาจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ แล้วจอร์จนะครับ ก็โมเมนต์ที่บางทีที่เขานานๆทีกวินจะทำตัวน่ารัก แบบน่ารักเลยอะนานๆทีครับ นานๆทีเนาะ แต่มันจะเป็นโมเมนต์ ทำอะไร ที่ วะ ที่แบบ natural มากแล้วก็ไปบังคับเขาไม่ได้เ โอ้นี่พูดดักคอพี่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันตอนนี้ ตอบพี่คิดมาก่อนหรือเปล่า เอาไม่ก็รู้สึกว่าเป็นบางมุมแต่ไม่แน่ว่าคนอื่นอ่ะจะไม่ได้มองว่ามันน่ารักไง โอเค หรือว่ากวนๆอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเราสนิทกับพวกพี่ๆทีมงาน ครับ เราก็ได้เห็นมุมที่แบบเล่นมุกเล่นอะไรบ้าง คือมันจะเป็นความธรรมชาติที่มันออกมาเองบางที ใช่เป็นตลกธรรมชาติ เขาอาจจะเขาไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือสิ่งที่มันพิเศษใช่ไหม ใช่ โอเค โอเค นะฮะ โอเคครับ แล้วทั้งสองคนมีเป้าหมายที่อยากทำร่วมกันต่อจากนี้ไปอะไรยังไงบ้าง นอกเหนือจากแบบคอนเสิร์ตที่มันจะเกิดขึ้น มีเป้าหมายว่าจะทำให้เขาทำจุ๊บเหนียวให้ได้นะครับ ใช่ไหม พอแล้ว ใช่ไหม จุ๊บเหนียว กวิน แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ซีรีส์ครับ ใช่ อืม ซีรีส์ผม คิด ต้อง เหมือนกันครับ ผมตอนนี้กวินช่วงเนี้ยเขาทำคอนเสิร์ตเล่นดนตรีทำงานเยอะมาก ครับ ๆแล้วก็รู้สึกว่าเวลาพักผ่อนแล้วก็เวลาที่กลับมาดูแลตัวเองมันก็น้อยลง ด้วยเนเจอร์เป็นนักดนตรีก็เลย แต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเรามีซีรีส์ที่เราต้องไปเล่นด้วยกันซีรีส์เรื่องราววันนะครับก็อยากจะพาเขากลับไปฟิตเนสเข้ามา แล้วก็ไปต่อยมวยด้วยกัน เพราะว่ามันน่าจะมีซีนที่เราต้องใช้บ้างในเรื่องแบบการต่อสู้อะไรเงี้ยก็อยากให้ซีรีส์มันออกมาแบบแล้วเขาเป็นคนเท่เพราะว่าตอนเล่นกีฬาเล่นดนตรีเขาเท่อยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบในเชิงของแบบการต่อยมวยหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราสองคนก็ต้องทำอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวต้องไปทำก่อนเข้าไปฝึกซ้อมกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ โอเคต่อไปเราจะเห็นภาพสองคนไปออกกำลังกายด้วยกันมากกว่านี้นะครับผม ครับ โกหลักๆก็เหมือนกันครับเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกมีแพชชั่นขึ้นครับ ว่าได้ทีมงานที่ดีมาก แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องบทมันน่าสนใจมาก จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่ครับ ยังไม่อยากบอกเลยครับยังไม่ทราบเหมือนกัน เอาเป็นว่าช่วงปลายปี hopefully ปลายปี ช่วงปลายปี เพราะว่าเราเองก็อยากจะให้เวลาแล้วก็ทุ่มเทกับคอนเสิร์ตให้เสร็จก่อน ทีละอย่าง ใช่ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีจะดีมากครับ จริงไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะทำงานหนักเกินไปอีกเดี๋ยวร่างกายมันจะโอเวอร์โหลดไปอีกโอเวอร์ฮีทไปร่างกายของคนเรานะฮะแล้วมีอะไรไหมที่เราห่วงในตัวอีกฝ่ายหนึ่งห่วงเรื่องอะไรไหม ห่วงเรื่องอะไร สุดท้ายแล้วอันนี้ ไม่ห่วงครับว่าอยู่ข้างๆสบาย เฮ้ยเป็นคำตอบที่ไม่ได้ฝันมาก่อน ไม่ห่วงเพราะอยู่ข้างเลยคอยดูแลเขาตลอดมีอะไรก็ซัพพอร์ตกันไป ใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องถ้าเป็นห่วงสุดก็คงเป็นเรื่องสุขภาพ เห็นหน้ากวินเขาไหมเมื่อกี้ เพราะว่าพอโชว์อะไรต่างๆคือเป็นนกฮูกอยากให้เปลี่ยนมาเป็นนกอะไรบ้างที่มันตื่นตอนเช้าน กแก้วนกแก้วเป็นนกแก้วไหมนกขุนทองนกขุนทองนกขุนทองหรือเป็น นกขุนทอง ไก่ตอนเช้าที่แบบตี ห้า เป็นไก่ หรือว่า เลยเหรอ ไม่ต้องตี 5ก็ได้8 โมงก็ขันแล้วอะไรเงี้ยเหมือนว่าตื่นมาสดชื่ 9 โมง น แล้วนะ มีต่อรอง 9 โมงแล้ว9 โมงแล้ว เป็นห่วงเรื่องนี้ให้แบบ ใช่ ว่า อยากให้แบบพักผ่อนให้มันเต็มที่แล้วก็ ผมก็เป็นห่วงกวินเรื่องนี้เหมือนกันครับ เรื่องไหนเป็นห่วง หมายถึง เป็นห่วงกวินเรื่อง ผมก็เป็นห่วงกวินเรื่องนี้เหมือนกัน โอเค ครับ ขอให้ทำให้ได้นะกวินนะครับผมแล้วกวินห่วงจอร์จเรื่องอะไรไหมฮะ เอาจริงๆก็ ห่วงเรื่องอะไรไม่มีปะ เอ้า ไม่น่าห่วง อาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้ต้องมีไหมฮะ คิดไม่ออกเลยครับเอาจริง
ไม่มีเลยเหรอที่เราห่วงเขา ตอนนี้ไม่มีครับ รู้ รู้สึกว่าเราเราแค่เรามีแบบมีโกที่อยากทำด้วยกันมีงานที่อยากทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนแบบตั้งใจแล้วก็พยายามก็ไม่ได้รู้สึกว่าห่วงอะไรใช่ครับ เรียกว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ลงมือทำได้จริงใช่ไหมฮะแล้วก็ทำออกมาให้มันดีก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรด้วย รู้สึกไม่ได้ห่วงครับผม โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานให้กับแฟนๆหน่อยละกันนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามต่างๆนานาที่เรากำลังจะมีในอนาคตให้กับแฟนๆได้ติดตามกันเชิญเลยครับ ก็ฝาก 2 เรื่องครับ อย่างแรกเลยก็คือจอร์จกวินฮีดแอนด์บีคอนเสิร์ตนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มขายบัตรแล้วนะครับวันอาทิตย์ที่ 7 นี้เวลา 10 โมงทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์นะครับออนไลน์แล้วก็วันจันทร์ที่ 8 ทางทุกช่องทางของไทยทิกเก็ตเมเจอร์ครับแล้วก็ซีรีส์ของพวกเรารามวันก็ดูทีเซอร์วนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรื่องถ่ายอะไรก็เดี๋ยวค่อยเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่ง เขาไปซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปปั้นร่างทองก่อนร่างทองจอร์จกวิน December อะไรประมาณนี้ ร่างทองจอร์จกวิน ใช่ครับ โอเค ผมเองก็ต้องไปปั้นร่างทองของผมเหมือนกัน นี่รอติดตามได้เลยนะครับผมทั้ง2เรื่องนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนๆทุกคนเลยแต่ยังไงอย่าลืมไปจองบัตรกันด้วยนะครับผมเริ่มก็คือเดี๋ยวมันจะจองบัตรวันที่7มิถุนายนเอาอาทิตย์นี้แล้วเนาะใช่ไหม ใช่ครับวันอาทิตย์ วี นี้ ค แล้ว นี้แล้วนะฮะอย่างที่จอร์จบอกไปว่าตื่นขึ้นมา 7-8 โมงได้เลยรอนะฮะแล้วก็ตั้งนาฬิกาอะไรไว้ reminder เข้าไว้นะฮะแล้วก็ไปกดจองบัตรกันได้ขอให้โชคดีได้บัตรกันครบทุกคนเลยนะครับก่อนจะไปนะฮะให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยส่งจุ๊บให้กับแฟนๆในกล้องหน่อยละกันนี่กล้องนี้เลยจุ๊บอะไรก็ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลากันแบบว่าฟินๆเลยวันนี้นะครับผม1 2 3เชิญเลยโอเคลาไปก่อนแล้วนะครับจอร์จกวินนะฮะขอบคุณนะครับที่มาวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก ขอบ ครับ สวัสดีครั ขอบคุณครับ ไปแล้ว Flex Talk โดยกอล์ฟกรอบมันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหนา ชิ้นโต อร่อยทุกคำกับกอล์ฟกรอบ5 รสชาติ โดยบริษัทอาหารยอดคุณ โทโร่อาหารแมวของคนเจนใหม่ ประโยชน์จัดชัดทุกคำ